Hi everyone, this is IDS Magazine. At this stop, we have come to the booth of QES Thailand. So today we are going to show you around QES Thailand booth at Manufacturing Expo 2024. And first of all, we are very honored to have Kun Sakda, Assistant General Manager, who is going to introduce all the content that they're exhibiting at this expo today. สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ค่ะก่อนอื่นเลยอยากให้คุณศักดาทักทายคุณผู้ชมนิดนึงค่ะแล้วก็เล่าเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของบริษัทค่ะโอเคก็ผมเป็นตัวแทนของบริษัท QES เนาะบริษัท QES นี่จะเป็นบริษัทเขาเรียกเป็นมาเลเซียนเบสครับวันนี้ก็คือมีบริษัทแม่ที่มาเลเซียเราเป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัทแม่ที่เมืองไทยนะครับเราก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายของเครื่องมืออุตสาหกรรมหลายๆประเภทนะฮะจากหลายๆหลากประเทศเลย The 2024 Manufacturing Expo Special Report is sponsored by ICP DAS. ICP DAS is dedicated to the development of industrial automation control, offering comprehensive solutions for smart factories and complete applications for the IIoT. สินค้าที่เราเอามาโชว์ในงานวันนี้ครับก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มออโตโมทีฟนะกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็กลุ่มพวกออโตพาร์ทอะไรพวกนี้ครับแล้วก็นี่คือจะเป็นไอ้ส่วนเครื่องมือที่เรานำเสนอในวันนี้ฮะก็จะเป็นเครื่องมือที่เกี่ยวกับการวิเคราะห์โลหะนะครับเป็นเครื่องมือที่อยู่ในส่วนของการทดสอบคุณภาพ inspection อะไรพวกนี้ครับจากหลากหลายประเทศเลยจากเยอรมนีจากอเมริกาแล้วก็จากญี่ปุ่นนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะพาดูเครื่องมืออื่นๆไปกันเลยค่ะนะครับสำหรับเครื่องมือแรกที่จะนำเสนอในวันนี้จะเป็นเครื่องมือที่เรียกว่า ICP OES นะครับเครื่องมือจะเป็นเราจะนำเข้ามาจากทางเยอรมนียี่ห้อคือจะเป็น Spectro นะครับจะเป็นเครื่องวิเคราะห์สารเคมีฮะดูว่าเรามีส่วนผสมของธาตุที่อยู่ในสารเคมีปริมาณมากน้อยขนาดไหนซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเน้นในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับเคมีคอลต่างๆนะฮะพวกน้ำเสียพวกโรงงานผลิตสารเคมีหรือแม้กระทั่งพวกที่เป็นออโตโมทีฟพาร์ทอย่างเงี้ยพวกนี้เราก็มีโอกาสได้ใช้เครื่องพวกนี้นะครับถัดมาจะเป็นเครื่องวิเคราะห์โลหะนะครับเครื่องนี้จะเน้นในการวิเคราะห์โลหะที่เป็นของแข็งเลยก็คือจะวิเคราะห์ในเรื่องของธาตุต่างๆนะว่าในโลหะเรามีธาตุอะไรผสมอยู่บ้างนะครับลูกค้าที่ใช้ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นเกี่ยวกับพวกทำเหล็กผลิตเหล็กหลอมโลหะอะไรเงี้ยเขาก็จะวิเคราะห์ว่าในโลหะที่เขาผลิตขึ้นมาเนี่ยมีธาตุอะไรผสมอยู่บ้างนะฮะแล้วก็จะเราถือว่าเป็นเจ้าตลาดด้วยนะครับแล้วเป็นแบรนด์ที่มาจากทางเยอรมนีโดยตรงเลยเราเป็นตัวแทนจำหน่ายในเมืองไทยแต่เพียงผู้เดียวด้วยในยี่ห้อนี้ครับผมครับส่วนตัวนี้จะเป็นแบรนด์ที่มาจากทางสเปนนะฮะถือว่าเป็น Product Highlight ของเราในวันนี้เลยเพราะว่ามันจะค่อนข้างเกี่ยวข้องกับธีมของงานนะฮะเครื่องมือนี้จะเรียกว่าเป็นตัว Non Contact 3D Surface Profiling นะครับก็คือเราจะเอาตัวอย่างงานเนี่ยฮะมาวิเคราะห์ดูว่ามันมีความสูงความต่ำอะไรของแผ่นตัวนี้บ้างอะไรเงี้ยครับเราจะวิเคราะห์ในส่วนของทางด้านเขาเรียกเป็น Metrological ของมันนะฮะดูว่ามันมีค่าความสูงต่างๆได้มาตรฐานที่เรากำหนดไว้หรือเปล่าในส่วนของเครื่องมือนี้จะเป็นเครื่องมือที่เกี่ยวกับการวิเคราะห์ความหนาของโลหะที่ชุบนะครับจะเป็นเครื่องมือที่มาจากทางฝั่งญี่ปุ่นยี่ห้อฮิตาชินะครับเราจะเรียกเครื่องมือนี้เรียกว่าเป็นเครื่องมือ XRF Coating Thickness หรือว่าเครื่องมือเอ็กซเรย์วัดความหนาผิวชุบนะครับซึ่งเครื่องมือนี้จะวัดได้ถึงระดับไมครอนก็คือเป็นไมโครเมตรนะฮะเป็นระดับไมโครเมตรเลยเพราะฉะนั้นต้องใช้หลักการตรงนี้เท่านั้นที่จะสามารถวัดได้นะครับอันนี้ก็จะค่อนข้างขายดีในส่วนที่เป็นงานอิเล็กทรอนิกส์กับออโตโมทีฟพาร์ทอะไรอย่างเงี้ยครับสวัสดีครับตัวนี้จะเป็นสินค้าจากทางฝั่งอเมริกานะฮะจะเรียกว่าเป็นตัวเขาเรียกเป็นแฮนด์เฮลนะฮะเป็นแฮนด์เฮลหมายถึงว่าเราสามารถที่จะถือไปวิเคราะห์ที่หน้างานได้นะครับก็จะวิเคราะห์พวกลักษณะของmaterial ฮะว่า material เนี่ยประกอบไปด้วยธาตุอะไรบ้างในนั้นอย่างนี้คือเป็นตัวอย่างที่เครื่องสามารถวิเคราะห์ได้ก็จะเป็นโลหะนะครับก็จะมีลักษณะของการวิเคราะห์เป็นแบบเลเซอร์ยิงเข้าไปเป็นสปอตตรงนี้นะครับแล้วค่าที่ออกมาก็จะเป็นธาตุต่างๆว่ามีธาตุอะไรผสมอยู่ในตัว material ตัวนี้บ้างนะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเอาไปใช้ที่หน้างานนะครับบางทีเราไม่สามารถที่จะเอาตัวอย่างเข้ามาที่โรงงานได้ เราจำเป็นที่จะต้องยกตัวเนี้ยไปที่หน้างานแล้วก็ไปวิเคราะห์ที่ตรงที่หน้างานได้ทันทีเลยสะดวกมากครับผมก็ถือว่าเรามีเครื่องมือวิเคราะห์หลากหลายรูปแบบครับในที่นี้ก็ถ้าเป็นลักษณะของการวิเคราะห์อะไรลักษณะนี้เราสามารถเป็นone stop solution ได้สำหรับเครื่องมือพวกนี้นะครับอันนี้เป็นพาร์ทสุดท้ายเลยที่เราจะนำเสนอคือเป็นเครื่องมือที่เกี่ยวกับงาน semiconductor นะครับเราจะเรียกเครื่องมือประเภทนี้ว่าเป็นตัว handling ต่างๆในงาน semiconductor ก็จะมีพวก wafer นะฮะขั้นตอนการผลิตต่างๆอันนี้คือขั้นตอนการผลิตตั้งแต่ต้นจนจบเลยเครื่องมือเราจะเป็นตัวที่เอาไว้จับชิ้นงานนะครับ handling ชิ้นงานเพื่อที่จะแบบไม่ใช้คนนะฮะเพราะการที่ใช้คนเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงในการที่ทำให้ตัวสินค้าเราเสียหายได้งั้นเราจะเป็นต้องมีโรบอทหรือมีเครื่องมือตัวเนี้ยที่คอยลำเลียงสินค้าที่คอยลำเลียงตัววัสดุที่ใช้ในการผลิตต่างๆเพื่อประกอบกันเป็นตัวเซมิคอนดักเตอร์ตรงนี้นะครับเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะเสนอเป็นโซลูชันให้กับทางลูกค้าได้วันนี้ต้องขอบคุณ QES Thailand มากๆเลยนะคะที่พาเราชมบูธในวันนี้นะคะ If any of our viewers interested in what we discussed today, please feel free to contact QES Thailand. If you have any questions, please leave your comment below and they will get back to you. Thank you for watching everyone. See you in the next episode.